น้ำตากบวิเศษกาลครั้งหนึ่งมีเด็กชายยากจนชื่อกล้าอาศัยอยู่กับยายในกระท่อมเล็กๆริมป่าฐานะยากจนมากจนต้องออกหาของกินในป่าอยู่เสมอบางวันได้เพียงหัวเผือกหัวมันบางวันก็ได้แต่พืชป่าที่ปลอดภัยพอจะกินได้เย็นวันหนึ่งท้องฟ้าเริ่มมืดคล้ำฝนเหมือนจะตกกล้าเดินลัดเลาะริมลำธารเข้าไปในป่าเพื่อหากบและปลาเล็กๆกลับไปให้ยายต้มกินเขาใช้ตะข่ายเก่าผุๆคอยดักตามแอ่งน้ำตื้นและร่องหินไม่นานนักกล้าก็เห็นกบตัวหนึ่งโดนตะข่ายแล้วเขาก็จับไว้ได้แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักคือตามันเรืองแสงสีเขียวมรกตจางๆเหมือนหยดน้ำต้องแสงพระอาทิตย์ยามเย็นแต่กล้าก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็พำพึมออกมาว่ากบตัวนี้ดูใหญ่ดีถ้าเอาไปต้มกับผักป่ายายคงได้กินอิ่มแน่ๆเลยแต่ทันใดนั้นเองกบก็กระโดดไปมาอย่างอ่อนแรงและเกิดเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับเสียงคนพูดอย่าฆ่าข้าเลยปล่อยข้าเถิดข้าขอชีวิตด้วยกล้าตกใจจนขยับไม่ออกกบพูดได้มันไม่ใช่กบธรรมดาแน่นอนกบมองเขาด้วยดวงตาสีเขียววาววับราวกับมีชีวิตจิตใจแล้วกบก็พูดว่าหากเจ้าปล่อยข้าในวันนี้ชีวิตเจ้าจะเปลี่ยนไปข้าขอสัญญากล้ากัดฟันลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาทั้งหิวทั้งสงสารยายแต่หัวใจที่อ่อนโยนของเขาก็ไม่อาจลงมือฆ่าสิ่งที่ขอชีวิตต่อหน้าได้สุดท้ายเขาค่อยๆแกะตะข่ายออกปล่อยกบลงไปในน้ำเบาๆกบหันกลับมาพูดอีกครั้งความเมตตาของเจ้าในวันนี้จะเปลี่ยนชะตากรรมเจ้าไปตลอดกาลพรุ่งนี้ให้เจ้ามาพบข้าที่ลำธารแห่งนี้เอาน้ำใสสะอาดมาให้ข้าจะมอบสิ่งที่เจ้าคู่ควรตอบแทนเจ้าพูดจบกบก็หายวับลงไปใต้ผิวน้ำเหลือเพียงแสงสีเขียวจางๆว่ายลับไปกล้ายืนอึ้งอยู่ครู่หนึ่งความหวังผสมความสงสัยทั้งความสับสนเต็มไปหมดในใจเขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจปล่อยกบในวันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวมหัศจรรย์ที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไปรุ่งเช้ากล้าตื่นแต่เช้าตรู่ทั้งที่เมื่อคืนหลับๆตื่นด้วยความคิดถึงกบประหลาดตัวนั้นเขารีบตักน้ำใสจากตุ่มใบเล็กที่ยายเก็บไว้แล้วมุ่งหน้าไปยังลำธารที่เขาปล่อยกบไว้เมื่อคืนอากาศเช้านั้นสดชื่นผิดปกติหมอกบางลอยเหนือผิวน้ำลำธารใสจนเห็นก้อนหินเล็กๆใต้น้ำกล้านั่งรออยู่เงียบๆจนเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เห็นกบปรากฏตัวเขาเริ่มคิดว่าหรือทุกอย่างเมื่อคืนเป็นแค่ความฝันขณะที่เขากำลังจะลุกกลับบ้านผิวน้ำก็สั่นไหวเป็นวงคลื่นเล็กๆตามด้วยแสงสีเขียวมรกตพุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำกบตัวเดิมค่อยๆว่ายเข้ามาหาเขาแสงรอบตัวมันสว่างกว่าวันก่อนราวกับมีกำลังเพิ่มขึ้นข้ามาตามสัญญาเด็กน้อยผู้มีเมตตากล้ารีบยื่นน้ำให้กบดื่มเล็กน้อยก่อนจะกระโดดขึ้นมานั่งบนก้อนหินใกล้ๆเมื่อคืนเจ้าทำสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนจะทำได้ปล่อยชีวิตผู้อื่นทั้งที่กำลังหิวและยากจนข้าเห็นแก่ความดีนั้นจึงจะมอบของวิเศษให้เจ้าพูดจบกบก็หลับตาหยดน้ำเม็ดหนึ่งหยดออกจากตาเม็ดน้ำใสวาวราวกับแก้วลูกเท่าเมล็ดข้าวโพดหยดน้ำกลิ้งลงบนฝ่ามือกล้าและเมื่อสัมผัสถูกผิวมันกลับเปล่งแสงอบอุ่นอย่างน่าประหลาดนี่คือน้ำตาวิเศษของข้าหากเจ้าหยดลงบนสิ่งใดสิ่งนั้นจะงอกงามมีชีวิตและฟื้นคืนได้ตามใจเจ้าปรารถนาแต่จงใช้ด้วยใจบริสุทธิ์เท่านั้นกล้าตะลึงงันเขาไม่คิดว่าการปล่อยกบตัวหนึ่งจะกลับได้รับสิ่งล้ำค่าเช่นนี้ก่อนที่เขาจะพูดอะไรกบก็บอกต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนของวิเศษนี้มอบได้เพียงหนึ่งครั้งและจะมีผลตราบเท่าที่เจ้าทำความดีไม่โลภ
ไม่ประทุษร้ายต่อผู้อื่นแสงรอบตัวกบเริ่มจางลงตอนนี้เจ้าจงกลับไปใช้มันให้ถูกต้องแล้วข้าจะคอยมองเจ้าจากที่ไกลๆพูดจบกบก็กระโดดลงน้ำและหายวับไปไม่มีร่องรอยราวกับไม่เคยมีตัวตนกล้ามองหยดน้ำวิเศษในมือหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะเขาไม่รู้เลยว่าหยดน้ำเล็กๆนี้จะนำพาชะตาชีวิตเขาและยายไปสู่เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้หลังจากได้รับหยดน้ำวิเศษจากกบประหลาดกล้าก็รีบเดินกลับกระท่อมด้วยหัวใจเต้นแรงตลอดทางเขาทั้งตื่นเต้นทั้งกังวลไม่รู้ว่าของวิเศษนี้จะใช้ได้จริงหรือไม่และควรใช้กับอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อกลับถึงบ้านยายกำลังไอเบาๆอยู่หน้ากระท่อมใบหน้าอิดโรยเพราะช่วงนี้อาหารขาดแคลนทำให้ร่างกายอ่อนแอลงทุกวันกล้าเห็นยายแล้วก็รู้สึกจุกในอกเขากำหมัดแน่นพลางคิดว่าถ้าหยดน้ำวิเศษนี้มีพลังจริงข้าจะใช้มันเพื่อช่วยยายก่อนเป็นลำดับแรกเขาเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าให้ยายพลางเล่าเหตุการณ์ในป่าให้ฟังยายฟังด้วยความตกใจแต่ก็ยิ้มอ่อนๆแล้วพูดว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังเห็นใจหลานเพราะหลานมีเมตตาแท้จริงหากมันให้สิ่งวิเศษมาก็จงใช้ด้วยสติและความดีเถิดหลานเอ๋ยเมื่อได้ฟังคำยายกล้าก็ยิ่งมั่นใจเขานำหยดน้ำที่เรืองแสงขึ้นมาจากขวดเล็กๆหยดนั้นยังคงส่องประกายอุ่นๆเหมือนมีชีวิตกล้าหยดน้ำลงบนถ้วยน้ำดื่มของยายเพียงหยดเดียวไม่นานแสงอ่อนๆก็แผ่กระจายออกมาจากถ้วยยายดื่มน้ำคำนั้นลงไปและเพียงไม่กี่อึดใจสีหน้าเริ่มเปลี่ยนจากซีดเซียวเป็นสดใสไอแห้งๆที่เคยมีทุกวันก็หายไปราวกับไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนยายลืมตากว้างด้วยความแปลกใจและจับมือหลานแน่นกล้ายายเหมือนได้กำลังคืนมาใหม่ทั้งหมดเลยสิ่งนี้วิเศษจริงๆกล้าน้ำตาคลอด้วยความดีใจเขาโอบยายด้วยความโล่งอกนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาเห็นยายยิ้มอย่างสบายใจเมื่อยายแข็งแรงขึ้นกล้าก็เริ่มคิดต่อว่าถ้าสิ่งนี้ช่วยยายได้บางทีอาจช่วยหมู่บ้านได้ด้วยเขามองหยดน้ำวิเศษที่เหลือในมือมันยังคงส่องแสงอ่อนๆราวกับคอยบอกว่าโชคชะตาของเขากำลังเปิดทางไปสู่บางสิ่งที่ใหญ่กว่าแต่ในเงามืดของป่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตาดูเขาอยู่เช่นกันหลังจากยายมีแรงขึ้นอย่างอัศจรรย์กล้าก็รู้สึกว่าควรนำพลังของหยดน้ำวิเศษไปช่วยผู้คนอื่นๆที่กำลังทุกข์ยากในหมู่บ้านด้วยเพราะช่วงนี้เป็นฤดูแล้งยาวนานชาวบ้านส่วนใหญ่ประสบเดือดร้อนทั้งไร่นาเหี่ยวตายสัตว์เลี้ยงผอมแห้งและหลายคนล้มป่วยเพราะขาดอาหารเช้าวันถัดมากล้าจึงตัดสินใจเดินไปยังพื้นที่ปลูกข้าวของลุงเพียรซึ่งเป็นคนใจดีที่เคยให้ข้าวสารกล้ากับยายเสมอแปลงนาของลุงเพียรในตอนนี้แห้งแล้งจนแตกระแหงต้นข้าวเกือบทั้งหมดล้มตายใบเหลืองกรอบเหมือนฟางที่พร้อมจะปลิวตามลมลุงเพียรนั่งมองผืนนาของตนด้วยสีหน้าหมดหวังเมื่อเห็นกล้าเดินมาเขายิ้มทักแต่ดูอ่อนล้าจนกล้ามองแล้วอดสงสารไม่ได้ลุงหากลุงไม่ว่าข้าขอลองช่วยดูนะลุงเพียรหัวเราะเบาๆทั้งที่ใจทุกข์จนไม่เหลือแรงเจ้าจะช่วยอย่างไรเล่ากล้าน้ำในคลองยังไม่มีสักหยดเลยกล้าไม่ตอบแต่หยิบหยดน้ำวิเศษออกมาช้าๆคราวนี้แสงมันสว่างกว่าครั้งก่อนราวกับรู้ว่ากำลังจะถูกใช้เพื่อช่วยชีวิตมากมายเขาหยดลงบนกำมือแล้วสะบัดให้กระเซ็นลงบนต้นข้าวเพียงไม่กี่ต้นเพียงเสี้ยววิดินแห้งก็กลับชุ่มชื่นใบข้าวที่เหี่ยวแห้งค่อยๆชูยอดขึ้นสดใสสีเขียวกระจ่างลามไปทั่วทั้งแปลงเหมือนแสงกำลังไหลผ่านผืนนา
ลุงเพียรตาโตจนแทบลืมหายใจกล้านี่มันของศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคลื่นความหวังแผ่ผ่านหมู่บ้านอย่างรวดเร็วไม่นานนักชาวบ้านที่ล้มป่วยก็ได้รับการช่วยเหลือจากกล้าเขาใช้เพียงหยดเล็กๆผสมน้ำให้พวกเขาดื่มไม่นานไข้ก็ลดแรงกลับมาเด็กๆที่ผอมแห้งก็สามารถลุกเดินได้อีกครั้งชาวบ้านเริ่มพูดถึงเขาในทุกมุมของหมู่บ้านว่าเด็กชายผู้มีน้ำวิเศษผู้ที่สวรรค์ส่งมาผู้มีบุญเก่าแรงกล้าแต่เมื่อข่าวลือเริ่มดังเสียงแห่งความโลภก็เริ่มแฝงเข้ามาเช่นกันทั้งคนแปลกหน้าทั้งพ่อค้าเมืองไกลต่างเริ่มเข้ามาคอยจ้องมองกล้าบางคนตั้งใจขอของวิเศษบางคนหวังจะขโมยและบางคนไม่ลังเลที่จะใช้กำลังกล้าเริ่มรู้สึกถึงเงาชั่วร้ายที่ค่อยๆคืบเข้ามาหาเขาและยายแม้จะทำความดีมากเพียงใดแต่ความโลภของมนุษย์ก็เริ่มท้าทายพลังวิเศษที่เขาถือไว้ในมือไม่นานหลังจากที่กล้าใช้หยดน้ำวิเศษช่วยชาวบ้านจนหมู่บ้านเล็กๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งข่าวลือเรื่องเด็กชายผู้รักษาได้ทุกสิ่งก็แพร่กระจายออกไปไกลกว่าที่เขาคิดจากหมู่บ้านใกล้เคียงจากเมืองเล็กริมเขาจนถึงหูของพ่อค้านายทุนและคนมีอำนาจบางคนที่ขึ้นชื่อเรื่องความโลภคืนหนึ่งขณะที่กล้ากับยายกำลังกินข้าวต้มอย่างเรียบง่ายใต้แสงตะเกียงเก่าๆเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นนอกกระท่อมกล้าชะงักยายนิ่งหายใจไม่นานนักชายชะกัน 3-4 คนในชุดเดินป่าล้วนเป็นคนแปลกหน้าก็พรวดเข้ามาโดยไม่ขออนุญาตชายคนหนึ่งกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้างว่าเจ้าคือเด็กที่มีของวิเศษใช่หรือไม่เราต้องการมันไม่ว่าเจ้าจะยอมหรือไม่ก็ตามกล้ากัดฟันแน่นกอดยายไว้ข้างหลังเขาไม่คิดว่าความโลภของมนุษย์จะมาถึงเร็วขนาดนี้ยายพูดเสียงสั่นแต่เด็ดขาดหลานข้าไม่มีของอย่างที่พวกเจ้าพูดหยุดทำร้ายเด็กสักทีแต่ชายชะกันไม่ฟังพวกเขาพยายามค้นของในกระท่อมหวังหาหยดน้ำวิเศษกล้าเห็นดังนั้นก็รีบคว้าขวดเล็กๆที่ใส่ของวิเศษไว้แล้ววิ่งออกนอกกระท่อมเสียงไล่ล่าตามมาติดๆเขาวิ่งไปทางป่าทางที่เขาเคยพบกบประหลาดแม้กลางคืนจะมืดสนิทและทางลื่นด้วยน้ำค้างแต่เขาไม่มีทางเลือกเสียงของชายพวกนั้นตะโกนจับมันมาของนั้นต้องเป็นของเรากล้าหอบหายใจหนักแต่ก็ยังวิ่งไม่หยุดหัวใจสั่นโดยความกลัวไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพราะเขากลัวว่าหากถูกจับของวิเศษจะกลายเป็นเครื่องมือทำลายผู้คนมากมายเมื่อวิ่งมาถึงลำธารที่เขาพบกบครั้งแรกกล้าก็ร้องออกมาอย่างสิ้นหวังว่าเจ้ากบวิเศษหากเจ้าฟังอยู่ช่วยข้าด้วยเถิดข้าปกป้องของเจ้าไม่ไหวแล้วเสียงฝีเท้าคนร้ายใกล้เข้ามาเรื่อยๆกล้ากำของวิเศษแน่นราวกับกำชีวิตของหมู่บ้านทั้งหมดไว้ทันใดนั้นน้ำในลำธารก็สั่นไหวแสงสีเขียวมรกตพุ่งขึ้นมาจากผิวน้ำและเสียงที่กล้าไม่คิดว่าจะได้ยินอีกครั้งก็ดังขึ้นเจ้าใช้ของวิเศษด้วยความบริสุทธิ์ใจเวลาแห่งการปกป้องของเจ้าได้มาถึงแล้วแสงนั้นส่องประกายสว่างจนป่าแทบเรืองขึ้นและร่างของกบวิเศษก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งใหญ่กว่าครั้งแรกราวกับพลังของมันเพิ่มขึ้นหลายเท่ากล้าหันไปมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัวปะปนกันเพราะเขารู้ว่าชะตาของตนชะตาของยายและชะตาของทั้งหมู่บ้านกำลังขึ้นอยู่กับการมาถึงของกบวิเศษในค่ำคืนนี้แสงสีเขียวมรกตจากตากบวิเศษส่องสว่างไปทั่วลำธารจนชายชะกันที่ตามมาถึงต้องยกมือขึ้นบังตาพวกเขาชะงักไปทันทีราวกับไม่เคยคาดคิดว่าจะเจอสิ่งเหนือธรรมชาติจริงๆกบวิเศษกระโดดขึ้นบนก้อนหินกลางน้ำร่างของมันใหญ่เท่าบาทพระดวงตาทองฉายแววสงบนิ่งแต่ทรงพลังมนุษย์ผู้ถูกความโลภครอบงำของวิเศษนี้ไม่ใช่ของพวกเจ้าและไม่ใช่ของเด็กน้อยนั้นแต่เป็นของผู้ที่ใช้มันด้วยใจบริสุทธิ์เสียงกึกก้องประหนึ่งดังจากทั่วทั้งผืนป่า
ชายคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าพยายามฝืนความกลัวแล้วตะโกนกลับของวิเศษใดๆก็ตามหากตนใช้เป็นประโยชน์แก่ตนย่อมเป็นสิทธิ์ของผู้ครอบครองส่งมาให้ข้าเดี๋ยวนี้พูดจบเขาสั่งให้ลูกน้องพุ่งเข้าหากล้าก่อนที่มือของพวกเขาจะถึงตัวเด็กกบวิเศษก็พ่นแสงสีเขียวออกมาเป็นวงกว้างแสงนั้นไม่ได้รุนแรงหรือทำร้ายใครแต่มันแผ่พลังบางอย่างที่ทำให้พวกเขาทุกคนหยุดนิ่งเหมือนถูกขังด้วยอากาศหนักกว่าปกติเสียงกบวิเศษดังก้องอีกครั้งความโลภทำให้พวกเจ้าอ่อนแอไร้สติจงออกไปจากป่าแห่งนี้และอย่าขวางทางเด็กน้อยผู้นี้อีกมิฉะนั้นผลแห่งกรรมจะย้อนคืนสู่ใจพวกเจ้าเองชายชะกันแต่ละคนรู้สึกได้ถึงแรงกดดันไม่มีที่สิ้นสุดพวกเขาต่างหน้าซีดถอยหลังอย่างหวาดกลัวก่อนจะไม่หนีหายไปในความมืดโดยไม่คิดหันกลับมาอีกเมื่อภัยผ่านไปแสงรอบตัวกบค่อยๆเบาบางลงกล้าคุกเข่าลงด้วยความขอบคุณและโล่งใจข้าไม่คิดว่าความดีเล็กๆของข้าจะพาเรื่องมาถึงขนาดนี้ขอบคุณที่ช่วยข้าและยายกบวิเศษจ้องมองเขาด้วยสายตาอบอุ่นเจ้ากล้าหยดน้ำวิเศษนั้นแม้จะมีพลังมากแต่พลังที่แท้จริงไม่ใช่หยดน้ำหากแต่คือความเมตตาและการเสียสละของเจ้าเองหากไม่มีสิ่งนั้นหยดน้ำก็เป็นเพียงหยดน้ำธรรมดาเท่านั้นมันหยุดเล็กน้อยก่อนเอ่ยต่อจงจำไว้ของวิเศษมีจำกัดแต่ความดีของเจ้าสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ไม่รู้จบหลังจากพูดจบกบวิเศษก็กระโดดลงลำธารร่างค่อยๆส่องสว่างแล้วจางหายไปใต้ผืนน้ำราวกับกลับคืนสู่โลกศักดิ์สิทธิ์ที่มันจากมากล้าเดินกลับกระท่อมพร้อมใยที่ตามมาสมทบต่อมาหมู่บ้านทั้งหมู่ต่างขอบคุณกล้าสำหรับไร่นาที่ฟื้นคืนผู้คนที่หายป่วยและความสงบที่กลับมาอีกครั้งแม้หยดน้ำวิเศษจะเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยแต่กล้าก็ไม่เคยใช้มันเพื่อประโยชน์ส่วนตนเลยเขาใช้เพียงเท่าที่จำเป็นและเฝ้าดูแลหมู่บ้านด้วยหัวใจที่งดงามหลายเดือนผ่านไปหลังเหตุการณ์ในคืนนั้นหมู่บ้านกลับสู่ความสงบผู้คนช่วยกันทำไร่นาปลูกผักเลี้ยงสัตว์ทุกคนต่างพูดถึงกล้าด้วยความขอบคุณแต่เด็กชายก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างถ่อมตนตื่นเช้าออกไปหาฟืนหาของป่าแล้วกลับมาดูแลยายเหมือนเดิมแม้ภัยจากพวกชายชะกันจะผ่านไปแล้วก็ตามแต่ความโลภของมนุษย์ไม่เคยหมดสิ้นไปวันหนึ่งหมู่บ้านอันเงียบสงบก็ถูกรบกวนโดยเสียงเกวียนล้อใหญ่ม้า2 ตัวที่แข็งแรงลากเกวียนประดับทองเหลืองบนเกวียนมีหีบหลายใบผ้าไหมวาวและเครื่องล้ำค่าจากเมืองใหญ่เจ้าของคณะคือท้าวกุศลพ่อค้ามั่งคั่งจากเมืองหลวงเจ้าของร้านค้าใหญ่ที่ร่ำรวยและขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าเล่ห์เขายิ้มกว้างแต่ดวงตากลับวาวด้วยความคิดคำนวณข้าได้ยินว่ามีเด็กชายในหมู่บ้านแห่งนี้สามารถรักษาผู้คนได้หายโดยใช้หยดน้ำวิเศษเพียงน้อยนิดข้ามาเพื่อเจรจาค้าขายคำว่าเจรจาในปากของพ่อค้าที่โลภนั้นหมายถึงเอาให้ได้ทุกวิธีเขาเรียกชาวบ้านมารวมกันตรงลานกลางหมู่บ้านจากนั้นก็ประกาศข้อเสนออันหรูหราว่าข้าจะให้ทอง1 ถุงผ้าไหม10 พับข้าวสาร100 ถังแลกกับน้ำวิเศษเพียงหยดเดียวชาวบ้านพากันมองหน้ากันไปมาบางคนตาโตด้วยความโลภบางคนสายหน้าและบางคนเหลือบมองกล้าอย่างกังวลกล้ายืนเงียบอยู่ข้างยายมือเขากำขวดที่ใส่หยดน้ำวิเศษที่ยังเหลือไม่มากเขารู้ทันทีว่าพ่อค้าคนนี้อันตรายกว่าพวกชายชะกันที่เคยมาเสียอีกท้าวกุศลเดินเข้ามาใกล้กล้าด้วยรอยยิ้มที่ไม่จริงใจเด็กน้อยเจ้าคงอยากให้ยายเจ้าอยู่ดีมีสุขอยากมีบ้านใหม่อยากมีอาหารดีๆกินทุกมื้อใช่หรือไม่เพียงมอบของวิเศษนั้นให้ข้าเจ้าจะได้ทุกอย่างที่มนุษย์พึงปรารถนา
กล้าสูดหายใจลึกก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าของวิเศษนี้ไม่ใช่ของข้าเป็นแค่ผู้ดูแลมันตามที่ผู้วิเศษมอบให้และมันมีไว้เพื่อช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆไม่ใช่เพื่อผลกำไรใดๆทั้งสิ้นคำปฏิเสธนั้นทำให้รอยยิ้มของท้าวกุศลจางหายดวงตาของเขาหรี่ลงเผยสันดานแท้แห่งความโลภเด็กน้อยเจ้าไม่รู้หรอกว่าความมั่งคั่งมีค่าเพียงใดข้าจะจ่ายมากกว่านี้ก็ได้ถ้าเจ้าต้องการกล้าสายหน้าชาวบ้านหลายคนเริ่มรู้สึกโล่งใจที่เด็กมีใจมั่นคงแต่บางคนที่หวังทองก็เริ่มกระซิบว่าแค่หยดเดียวเองให้ไปก็ได้เอาทองมาเถอะจะแบ่งกันใช้เสียงซุบซิบเหล่านั้นค่อยๆทำให้บรรยากาศตึงเครียดแล้วพ่อค้าผู้เจ้าเล่ห์เผยธาตุแท้เมื่อกล้ายืนยันไม่ให้ท้าวกุศลเริ่มโมโหจนสีหน้าเปลี่ยนเป็นเข้มของพันนี้เด็กอย่างเจ้าจะถือไว้ไปเพื่ออะไรหากข้าได้มันข้าจะทำให้เมืองหลวงมั่งคั่งและชาวเมืองที่มีเงินซื้อจะได้ไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไปกล้าตอบกลับโดยไม่หวั่นไหวของวิเศษไม่ได้มีไว้ให้ขายและไม่ได้มีไว้ให้คนร่ำรวยใช้เอาเปรียบคนจนหากท่านคิดเพียงผลประโยชน์ของตนเองท่านไม่มีวันได้มันไปเด็ดขาดคำพูดนั้นเหมือนมีดคมตัดใจพ่อขาผู้โลภเขากัดฟันแน่นก่อนออกคำสั่งกับคนรับใช้จับเด็กคนนั้นมาน้ำวิเศษต้องเป็นของข้าชาวบ้านตกใจยายของกล้ากรีดร้องแต่ก่อนที่คนของพวกข้าจะเข้าใกล้กล้าได้แสงมรกตจากลำธารดังขึ้นอีกครั้งผิวน้ำสั่นลมพัดแรงแสงเขียวมรกตปรากฏขึ้นราวกับฟ้าผ่ากบวิเศษกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นร่างมนุษย์ผู้เฒ่าที่ล้อมด้วยแสงสีเขียวมรกตราวกับว่าเรื่องนี้เป็นบททดสอบครั้งสุดท้ายของกล้าเขาส่งเสียงลั่นก้องจนพื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆผู้ที่โลภเกินขอบเขตไม่เหมาะแม้แต่จะเข้าใกล้หยดน้ำของข้าคนรับใช้ของพวกข้าหน้าซีดเผือดวิ่งหนีไปก่อนใครเหลือเพียงเท้ากุศลที่ยังยืนตัวแข็งด้วยความตกใจผู้เฒ่ากล่าวต่อว่าจงกลับไปยังเมืองของเจ้าใช้ชีวิตด้วยแรงตนเองอย่าโลภในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนหากยังฝืนย้อนกลับมาอีกกรรมแห่งใจจะตามเฝ้าท่านตลอดไปคำพูดนั้นทำให้พ่อค้าสุดลงกับพื้นเขากลัวจนเสียงสั่นพูดอะไรไม่ออกสุดท้ายก็รีบวิ่งขึ้นเกวียนแล้วสั่งให้คนขับรีบพาออกจากหมู่บ้านทันทีไม่แม้แต่จะหันกลับมามองอีกเลยผู้เฒ่ามองกล้าด้วยสายตาอ่อนโยนเจ้าทำได้ดีมากกล้าความดีที่ไม่หวั่นไหวแม้ถูกหล่อลวงด้วยเงินทองและความสะดวกสบายนั่นแหละคือหัวใจแท้ของผู้ใช้ของวิเศษเขาหยุดเล็กน้อยก่อนพูดประโยคสุดท้ายจากวันนี้หยดน้ำวิเศษจะไม่ใช่ภาระของเจ้าอีกต่อไปเพราะเจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าแม้ไม่มีมันเจ้าก็ยังสร้างสิ่งที่ดีงามได้แสงมรกตค่อยๆสลายผู้เฒ่าค่อยๆหายลงลำธารเหมือนปิดฉากระหว่างเขากับเด็กชายผู้มีเมตตาชาวบ้านโห่ร้องยินดียายกอดกล้าด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็สงบสุขไม่มีผู้ใดกล้ามาแย่งของวิเศษอีกและกล้าก็เติบโตเป็นชายหนุ่มผู้ได้รับการเคารพจากทั้งหมู่บ้านเรื่องนี้จึงถูกเล่าขานต่อจากรุ่นสู่รุ่นว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่ของวิเศษแต่คือหัวใจที่กล้าทำความดีเพื่อทุกคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน